ตัวนี้ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนขอบยางเปื่อยยังไงขอบตรงเนี้ยนี่เราเปลี่ยนให้ตัวนี้ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนขอบยางครับขอบยางเปื่อยครับลองดู MacBook ของเราครับตั้งแต่ปี16ขึ้นมาครับขอบยางตรงขอบตรงเนี้ยมันจะเปื่อยยุ่ยนะครับแล้วมันจะเป็นคราบดำๆเหนียวอย่างเงี้ยครับไอ้ขอบยางเนี่ยมันช่วยกันเวลาเราปิดจอเนี่ยมันจะไม่ให้กระทบกับตัวกระจกจอนะครับบอดี้จอกับกระจกจอมันจะถูกกั้นด้วยตัวขอบยางตรงนี้นะครับลูกค้าต้องการจะให้เราเปลี่ยนให้อันนี้เราเปลี่ยนให้จะรับเลยสนับจะไม่หลับแน่นอนขับให้สัญญาแบดบอลแบดไอแม็กเครื่องแหลกต่อแต่เสือบอกเขาไม่มีแจ้งเตือนงานจะเขาว่าครับส่งซ้อมและขับเป็นพี่สมัยที่ขับพี่เชื่อใจได้เลยช่วงนี้งานดีระดับมืออาชีพส่งซ้อมและขับเป็นพี่อะไรนี่ยินดีจัดให้งานด่วนเดี๋ยวมาถึงไทยเช็คให้คุณนะครับพี่ Why do you need our services repair กับพวกเราสัญชาติ MacBook Pro MacBook Air iMac Mini Mac Pro iPhone iPad version, a minor repairs by qualified professionals. We focus attention to service. Customers trust us a lot, and attention is focused on growth of our company. We will create a premium services to our customers. We all thank you for your trust always. พวกเราคือสมัย IT ที่ดูแลคุณโดยฉันที่มีประสบการณ์แล้วเราจะมองพัฒนาในบริการให้เป็นมาตรฐานที่ดีให้คุณได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อความสะดวกสบายเพราะอยากให้คุณสบายเวลาเลย itservice.com มาใช้บริการกับเราคุณจะได้สมัย IT ที่พี่ดูแลด้วยความจริงใจต้องการอะไรรุ่นไหนสอบถามได้เลยสมัย itservice.com Customers trust us a lot and attention is focused on the core of our company. We will create our premium services to our customers. We all thank you for your trust always. พวกเราคือสมัยหลังจากที่ทุกคนได้เห็นวิธีการเปลี่ยนขอบยางกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมช่างฮาร์ดนะครับก็ขอฝากร้านสมัยทีเซอร์วิสไว้ด้วยนะครับร้านมี10 สาขานะครับใครใกล้ที่ไหนก็แวะมาที่นั่นได้เลยนะครับสอบถามอินบ็อกซ์เข้ามาได้นะครับผมสมัย IT ที่ดูแลด้วยความจริงใจ